ท่ามกลางเทือกเขาอันทุรกันดารของประเทศอัฟกานิสถานดินแดนที่หลายคนในปัจจุบันอาจจดจำเพียงภาพของสงครามกลับซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษยชาติเอาไว้ว่าภูมิภาคโดยรอบนี้เป็นจุดตัดของอารยธรรมโบราณมาอย่างยาวนานกว่า 3,000 ปีโดยเป็นจุดพบปะกันระหว่างอารยธรรมจีนอินเดียและยุโรปซึ่งส่งผลให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นโดยเฉพาะระหว่างวัฒนธรรมกรีกและพุทธศาสนาอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างพระพุทธรูปบามิยันพระพุทธรูปรูปลักษณ์มนุษย์ครั้งแรกที่มีใบหน้าสง่างามราวนักกีฬากรีกคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนร่วมค้นหาความจริงในดินแดนที่เป็นเบ้าหลอมแห่งอารยธรรมโบราณที่ความเชื่อและศิลปะเดินทางมาพบกันอัฟกานิสถานในปี 331 ก่อนคริสตกาลอัฟกานิสถานภายใต้จักรวรรดิเปอร์เซียเผชิญจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อพระเจ้าดาริอัสที่ 3 พ่ายแพ้ต่ออเล็กซานเดอร์มหาราชในยุทธการก่อกามิลาพระเจ้าดาริอัสหนีมาทางตะวันออกแต่กลับถูกเบสซัสเจ้าเมืองแบคเทียลอบสังหารและสถาปนาตนเป็นกษัตริย์อาร์ตาเซอร์ซิสที่ 4อเล็กซานเดอร์จึงนำทัพข้ามเทือกเขาฮินดูกุสอันหนาวเหน็บเพื่อตามล่าจนจับเบสซัสประหารชีวิตอย่างทารุณด้วยการตัดจมูกและหูหลังเสร็จสิ้นการสู้รบกับคนท้องถิ่นที่ยืดเยื้อนานถึง 3 ปีเพื่อควบคุมอำนาจอเล็กซานเดอร์สร้างเมืองหลายแห่งเป็นศูนย์กลางทหารและการค้าพร้อมทิ้งชาวกรีกและมาซิโดเนียไว้ตั้งถิ่นฐานจนวัฒนธรรมกรีกหลอมรวมกับท้องถิ่นอย่างลึกซึ้งซึ่งเป็นจุดที่วัฒนธรรมกรีกและประเพณีท้องถิ่นเริ่มผสมผสานกันอย่างลึกซึ้งหลังพระองค์สวรรคตในปี 323 ก่อนคริสตกาลดินแดนนี้ตกเป็นของจักรวรรดิซิลูซิดก่อนที่ผู้ปกครองชาวกรีกจะแยกตัวเป็นอิสระสถาปนาอาณาจักรกรีกแบคเทียอาณาจักรที่ผสมผสานอารยธรรมกรีกเข้ากับท้องถิ่นที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดในฐานะศูนย์กลางเส้นทางสายไหมในเวลาต่อมาอัฟกานิสถานกลายเป็นชุมทางเชื่อมโลกเมดิเตอร์เรเนียนอินเดียและจีนส่งผลให้วัฒนธรรมจากทุกมุมโลกเดินทางมาบรรจบกันรวมถึงเป็นจุดพักสำคัญที่ศาสนาพุทธแผ่ขยายจากอินเดียไปสู่จีนหลักฐานการหลอมรวมอารยธรรมที่ชัดเจนที่สุดคือการเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธของกษัตริย์เชื้อสายกรีกอย่างพระเจ้ามิลินในศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาลผู้ทรงส่งเสริมพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าหลังการปุจฉาวิสัชนาธรรมกับพระภิกษุจนกลายเป็นตำนานทางประวัติศาสตร์โลกที่โลกต้องจารึกหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าอัฟกานิสถานคือจุดตัดอารยธรรมกรีกและพุทธศาสนาคือการมีอยู่ของไอคานูมนครกรีกที่ถูกสร้างขึ้นราว300 ปีก่อนคริสตกาลโดยเซลูคัสที่ 1บนจุดยุทธศาสตร์ที่แม่น้ำอามูดายาและแม่น้ำก๊อกซาบรรจบกันเมืองนี้มีผังเมืองและอาคารสาธารณะแบบกรีกดั้งเดิมทั้งโรงยิมเนเซียมโรงละครวิหารป้อมปราการบนหน้าผาสูงและห้องสมุดตำราภาษากรีกซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรีซราว 4,000 กิโลเมตรเมืองโบราณแห่งนี้หายสาบสูญไปเกือบ 2,000 ปีก่อนจะถูกค้นพบโดยบังเอิญในปี 1961 เมื่อพระเจ้าโมฮัมเหม็ดซารีชากษัตริย์องค์สุดท้ายของอัฟกานิสถานทรงได้รับถวายชิ้นส่วนหินปูนแกะสลักระหว่างออกล่าสัตว์ซึ่งภายหลังถูกระบุว่าเป็นหัวเสาแบบคอรินเทียนนำไปสู่การขุดค้นอย่างเป็นระบบในปี 1964การขุดค้นพบชิ้นส่วนของเสาแบบคอรินเทียนและงานโมเสกแบบเฮเลนิสติกซึ่งแสดงให้เห็นว่าอารยธรรมกรีกได้อย่างลากลึกลงในดินแดนแห่งนี้และหลักฐานการหลอมรวมทางศิลปะที่ชัดเจนที่สุดคือแผ่นเงินกะไหลทองที่แสดงภาพเทพีไซเบิลของกรีกประทับบนรถเทียมสิงห์แบบเปอร์เซียโดยมีร่มกันแดดขนาดใหญ่ที่ถือโดยนักบวชซึ่งเป็นลักษณะของศิลปะตะวันออกนอกจากนี้ยังพบนาฬิกาแดดที่ถูกปรับค่าให้ตรงกับศูนย์กลางดาราศาสตร์ของอินเดียณเมืองอุชเชนซึ่งอยู่ห่างออกไปทางทิศใต้ 14 องศาลัติจูดสะท้อนถึงการแลกเปลี่ยนความรู้ทางดาราศาสตร์ระหว่างกรีกและอินเดียอย่างลึกซึ้งไอคานูมและดินแดนแบคเทียในสมัยนั้นจึงเปรียบเสมือนศูนย์กลางของโลกโบราณและเป็นจุดเริ่มต้นที่พุทธศาสนาเดินทางสู่จีนผ่านเส้นทางสายไหมก่อนเมืองจะล่มสลายลงจากการรุกรานและเผาทำลายโดยชนเผ่าเร่ร่อนในปี 145 ปีก่อนคริสตกาลอัฟกานิสถานคือถิ่นกำเนิดของพุทธศิลป์แบบคันธาระผลผลิตจากการผสมผสานระหว่างอารยธรรมกรีกและพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลถึงปีค.ศ. 1200
ก่อนยุคนี้พุทธศาสนามักใช้สัญลักษณ์นามธรรมแทนองค์พระพุทธเจ้าเช่นรอยพระพุทธบาทธรรมจักรหรือโพธิบัลลังก์แต่ศิลปะคันธาระได้เริ่มสร้างพระพุทธรูปในรูปลักษณ์มนุษย์เป็นครั้งแรกซึ่งได้รับอิทธิพลจากค่านิยมกรีกที่เน้นความงามของสรีระโดยมีเทพอพอลโลเป็นต้นแบบสรีระและใบหน้าเนื่องจากในอารยธรรมกรีกเทพอพอลโลนั้นคือตัวแทนของแสงสว่างสติปัญญาและความงามที่สมบูรณ์แบบตามอุดมคติพระพุทธรูปคันธาระมีร่างกายกำยำสมจริงแบบนักกีฬากรีกครองจีวรคล้ายชุดโทกาของชาวโรมันแบบคลุมไหล่ทั้งสองข้างมีการจำลองรอยพับของจีวรที่ดูเป็นธรรมชาติและสมจริงและมักมีลักษณะการทิ้งน้ำหนักตัวลงบนขาข้างเดียวซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของประติมากรรมกรีกและนอกจากนี้พระพุทธรูปในยุคนี้จะมีพระพักตร์ที่เรียบเนียนและดูเยาว์วัยมีการใช้รัศมีด้านหลังพระเศียรมีมวยผมและอุณาโลมระหว่างคิ้วอิทธิพลเหล่านี้ได้กลายเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญในการสร้างรูปเคารพของพระพุทธเจ้าในเวลาต่อมาและเมื่อถึงศตวรรษที่ 4ภายใต้การปกครองของราชวงศ์คุปตะรูปแบบคันธาระที่มีอิทธิพลกรีกก็ได้หลอมรวมกับศิลปะแบบมัทุราซึ่งเป็นศิลปะอินเดียยุคแรกจนกลายเป็นมาตรฐานของรูปเคารพพระพุทธเจ้าที่แพร่หลายไปทั่วเอเชียนอกจากนี้แม้แต่ยักษ์หรือทวารบาลอย่างยักษ์วัดแจ้งและวัดโพยังมีทฤษฎีที่สันนิษฐานว่าอาจจะมีรากเหง้ามาจากอิทธิพลกรีกโรมันผ่านการหยิบยืมตัวละครอย่างเฮอร์คิวลิสผู้ทำหน้าที่ปกป้องพระพุทธเจ้าในศิลปะคันธาระซึ่งมักถูกถ่ายทอดด้วยรูปลักษณ์ของวีรบุรุษผู้ถือกระบองตามขนบช่างฝีมือกรีกและโรมันการที่เราเห็นยักษ์ถือกระบองเฝ้าประตูวัดในวันนี้จึงเป็นเสมือนร่องรอยการเดินทางข้ามพรมแดนของศิลปะจากยุโรปสู่เอเชียที่หลอมรวมกันมานานเกือบ 2,000 ปีหนึ่งในมรดกสำคัญของโลกที่สะท้อนการหลอมรวมทางวัฒนธรรมที่โด่งดังที่สุดคือพระพุทธรูปบามิยันที่ตั้งอยู่ในจังหวัดบามิยันทางตอนกลางของประเทศอัฟกานิสถานสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 4 ถึง 6 บนจุดยุทธศาสตร์ของเส้นทางสายไหมที่เป็นทั้งทางผ่านพาณิชย์และวัฒนธรรมนี่เป็นครั้งแรกที่มีการแสดงรูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าในรูปแบบมนุษย์แทนที่จะเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่เป็นนามธรรมพระภิกษุในยุคนั้นได้สถาปนาอารามและวิหารด้วยการขุดเจาะเข้าไปในหน้าผาหินที่มองเห็นเส้นทางการค้าเบื้องล่างอย่างตระการตาอย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์ศิลปะบางท่านตั้งข้อสังเกตว่าลวดลายกรีกในพุทธศิลป์อาจเป็นเพียงแฟชั่นของราชสำนักในยุคนั้นเปรียบได้กับคนอิตาลีที่ใส่กางเกงยีนในยุค 1950 ซึ่งเป็นการนำมาปรับใช้ภายใต้บริบทของพุทธศาสนามากกว่าจะเป็นการเข้าใจปรัชญาและหลักธรรมคำสอนอย่างแท้จริงคุมทรัพย์เบแกรมคือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ยืนยันว่าอัฟกานิสถานคือหัวใจของโลกโบราณโดยเมืองนี้เชื่อว่าก่อตั้งโดยอเล็กซานเดอร์มหาราชเมื่อ329ปีก่อนคริสตกาลโดยขุมทรัพย์ถูกก่ออิฐปิดตายไว้ตั้งแต่คริสต์ศักราช200และการค้นพบนี้ถูกเปรียบได้กับการค้นพบสุสานคิงตูตันคาเมนเพราะโบราณวัตถุถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเยี่ยมในสภาพปิดสนิทภายใต้ห้องลับพบวัตถุเลอค่าจาก3ทิศทางหลักในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1-3 จากตะวันตกพบงานเครื่องแก้วทาสีจากโรมันอียิปต์ที่ประณีตงดงามรูปหล่อสำริดจากอิตาลีและเหรียญปูนปาสเตอร์รูปเยาวชนกรีกและตำนานกรีกจากตะวันออกพบถ้วยและกล่องเครื่องเขินจากศตวรรษที่ 1ซึ่งเดินทางมาจากจีนและจากใต้พบงานแกะสลักงาช้างและกระดูกมากกว่า 1,000 ชิ้นซึ่งเป็นส่วนประกอบของเฟอร์นิเจอร์แสดงภาพสตรีที่สวยงามและสัตว์ในตำนานของอินเดียรวมถึงแผ่นงาช้างที่บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติเส้นทางของขุมทรัพย์เหล่านี้ไม่ได้มาเพียงทางบกแต่เชื่อว่ามาทางเรือจากโรมันอียิปต์และซีเรียลงที่ท่าเรือปากีสถานและอินเดียก่อนใช้กองคาราวานอูฐขนส่งมายังเบแกรมนี่คือที่เดียวในโลกที่วัตถุจากโรมจีนและอินเดียถูกพบอยู่ในห้องเดียวกันสนับสนุนคำกล่าวที่ว่าอัฟกานิสถานคือจุดเชื่อมต่อของโลกครึ่งซีกเพราะไม่มีที่ใดในยุคนั้นจะรวมอารยธรรมใหญ่ไว้ได้เช่นนี้อย่างไรก็ตามมรดกโลกที่เป็นจุดตัดทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าอย่างพระพุทธรูปแห่งบามิยันได้ถูกทำลายลงอย่างเป็นระบบโดยกลุ่มตาลิบันในปี 2001 ซึ่งเป็นการทำลายมรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของชาติที่สั่งสมมาอย่างยาวนานและน่าเสียดายที่ในยุคปัจจุบันแหล่งโบราณคดีที่เมืองไอคานูมได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการถูกลักลอบขุดและปล้นสะดมในช่วงสงครามกลางเมืองและการยึดครองของโซเวียตทำให้ประวัติศาสตร์บางส่วนต้องสูญหายไปอีกครั้งการพบปะและผสมผสานกันของอารยธรรมกรีกโบราณและพุทธศาสนาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวในหน้าประวัติศาสตร์แต่คือบทพิสูจน์ว่า
วัฒนธรรมไม่มีพรมแดนการผสมผสานระหว่างอารยธรรมกรีกและพุทธศาสนาคือจุดเริ่มต้นของมาตรฐานทางศิลปะที่เชื่อมโยงความเชื่อของตะวันออกเข้ากับสุนทรียภาพของตะวันตกได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดเหตุการณ์หนึ่งของโลกครับ CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ